สวัสดีค่ะวันนี้จะมาชวนทุกคนนะคะทำเมนูมัฟฟินครัมเบิลมะพร้าวนะคะวิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะทำง่ายๆแค่คนส่วนผสมให้เข้ากันแค่นั้นเองเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะส่วนผสมแรกที่เราใช้นะคะเป็นเนยสดนะคะจะใช้รสจืดหรือรสเค็มก็ได้ค่ะน้ำตาลทรายค่ะอันนี้เป็นแป้งสาลี่อเนกประสงค์นะคะค่ะเริ่มต้นเรานำน้ำตาลทรายแล้วก็แป้งสาลี่อเนกประสงค์นะคะผสมกันแล้วคนให้เข้ากันค่ะสำหรับอัตราส่วนเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะค่ะคนให้เข้ากันหลังจากนั้นนะคะเราก็เทในส่วนผสมของแป้งเมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปในชามผสมค่ะตามด้วยเนยค่ะอันนี้เป็นทำในส่วนของครัมเบิลก่อนนะคะค่ะเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใช้มือเราคลุกได้เลยนะคะเนยที่ใช้เป็นเนยนิ่มนะคะค่ะให้เขาเป็นเม็ดทรายแบบนี้หลังจากนั้นเรานำเข้าตู้เย็นพักไว้ค่ะส่วนผสมของตัวมัฟฟินนะคะมีมะพร้าวอ่อนค่ะน้ำมะพร้าวค่ะนมสดค่ะแล้วก็แป้งสาลี่อเนกประสงค์ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะผงฟูและเบกกิ้งโซดาค่ะแล้วก็เนยละลายค่ะเช่นเดียวกันจะใช้เป็นรสจืดหรือรสเค็มก็ได้ค่ะแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เริ่มต้นนะคะเรานำไข่ไก่ใส่ลงในชามผสมค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะหลังจากนั้นเราตีไข่ไก่และน้ำตาลทรายให้เข้ากันนะคะค่ะพยายามตีให้น้ำตาลทรายเขาละลายมากที่สุดนะคะค่ะเราตีไปสักครู่สีไข่ก็จะเริ่มเนียนขึ้นแบบนี้หลังจากนั้นเราใส่น้ำมะพร้าวลงไปค่ะตามด้วยนมสดค่ะแล้วก็เนยละลายค่ะ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันค่ะสำหรับในสูตรนี้เนี่ยใครที่ชอบมีรสเค็มนิดๆสามารถใส่เกลือลงไปได้ประมาณ1/4ช้อนชานะคะหลังจากนั้นเราก็ร่อนแป้งค่ะผงฟูแล้วก็เบกกิ้งโซดาค่ะค่ะแล้วก็ร่อนส่วนผสมของแห้งใส่ลงในชามผสมเลยค่ะหลังจากนั้นตะล่อมส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะอย่าคนนานเกินไปนะคะถ้าเกิดว่าคนนานเกินไปเนี่ยตัวมัฟฟินของเราเนี่ยจะแข็งแล้วก็เหนียวนะ ค่ะแล้วก็ค่อยๆตะล่อมคนให้เบามือค่ะให้ส่วนผสมเขาเข้ากันดีนะคะค่ะประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ใส่มะพร้าวอ่อนลงไปใครที่ชอบเป็นบลูเบอร์รี่นะคะสำหรับตัวท็อปปิ้งนะใครที่ชอบเป็นบลูเบอร์รี่ก็เปลี่ยนมะพร้าวเป็นบลูเบอร์รี่ก็ได้แล้วเปลี่ยนน้ำมะพร้าวเป็นนมแทนนะคะเป็นอัตราส่วนเพิ่มอัตราส่วนของนมลงไปแทนหลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะตักใส่พิมพ์ตักใส่ถ้วยค่ะบางคนใช้เป็นพิมพ์โลฟนะบางคนใช้เป็นพิมพ์ตัวมัฟฟินนะคะหรือว่าเป็นถ้วยคัพเค้กก็ได้แล้วแต่ที่เรามีเลยค่ะค่ะเราก็ใส่ประมาณใส่3/4ของพิมพ์นะค่ะก็จะได้ตัวมัฟฟินแบบนี้เลย สำหรับสูตรมัฟฟินนะคะเป็นสูตรซึ่งทำได้ง่ายๆนะเป็นอีกหนึ่งขนมซึ่งแนะนำเพื่อนๆเลยทำไว้กินกับชากาแฟหรือว่าทำไว้ให้น้องๆหนูๆกินก็ได้นะคะค่ะเพราะว่าแค่คนให้เข้ากันเท่านั้นนะคะไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยหลังจากนั้นเราโรยด้วยมะพร้าวอบแห้งนะคะอันนี้ถ้ามีก็โรยไม่มีก็ไม่โรยก็ได้ค่ะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องโรยนะอันนี้เราโรยเพื่อเพิ่มความหอมของมะพร้าวนะคะ ค่ะหลังจากนั้นก็นี่เลยพระเอกของเรานะคะครัมเบิลยิ่งโรยเยอะนะคะยิ่งอร่อยนะค่ะเราทำเองนะคะสามารถใส่ได้เยอะๆเลยสำหรับตัวคัมเบิลใครที่ชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลลงไปได้นะคะค่ะแล้วก็โรยให้ทั่วตัวขนมเลยค่ะตัวคัมเบิลนี่สามารถทำไว้สำหรับเมนูอื่นๆได้นะแช่เย็นไว้ได้หลายวันเลยค่ะหลังจากนั้นนำเข้าเตาอบอุณหภูมิ190องศาประมาณ30นาทีนะคะ
ค่ะอบเสร็จสุกออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะอุณหภูมิของเตาอบขึ้นอยู่กับเตานะเตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกันสังเกตจากเตาของเรานะคะค่ะอบสุกออกมาเราก็เช็คสุกด้วยการใช้ไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้จิ้มลงไปนะคะถ้าแห้งแบบนี้นะไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมานะคะก็แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวจะรูดให้ดูเห็นไหมคะไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมาค่ะค่ะอันนี้ก็สุกแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกันนะคะ อันนี้สามารถทำกินหรือว่าทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะสำหรับตัวมัฟฟินอย่างที่บอกท็อปปิ้งด้านในเปลี่ยนได้จากมะพร้าวเป็นบลูเบอร์รี่เป็นสตรอเบอร์รี่ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อมัฟฟินสูตรนี้เนื้อก็จะนุ่มๆนะคะฉีกออกมาก็จะได้เนื้อข้างในแบบนี้นะคะใครที่ชอบหวานสามารถเพิ่มน้ำตาลทรายได้อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยค่ะนี่ฉีกดูด้านในก็จะได้เป็นเนื้อมะพร้าวแบบนี้เลย ค่ะก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูมัฟฟินมะพร้าวนะคะโรยด้วยครัมเบิลกรอบๆนะหวังว่าจะถูกใจทุกคนนะคะค่ะก็หากเพื่อนๆชอบฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ